สวัสดีครับสำหรับกระดานนี้ครับเราจะได้ดูม้าซ้ายสู้ม้าซ้ายครับผมสีขาวครับผมทำการทิ่มเบี้ยยันไว้ครับสีแดงกินตอกกับสีขาวกินสวนเข้าไปและในตอนนี้ครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็ยกขุนขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเชื่อมเรือเสร็จแล้วผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมจึงทำการเดินเรือมากดขุนสีขาวครับสีขาวพัฒนาโคนขึ้นไปสีแดงครับเอาเม็ดลงมาหลังจากนั้นครับสีขาวตีเบี้ยคู่ริมขึ้นไปครับผมทำให้สีแดงเลือกที่จะหมุนม้าสีขาวครับเห็นได้จังหวะจึงกินชิงตัดเข้าไปก่อนครับผมสีแดงใช้ม้าขึ้นมาครับสีขาวครับทิ่มไล่ม้าครับผมสีแดงถอยครับหลังจากนั้นนะครับสีขาวทิ่มเบี้ยริมสีแดงไม่สนใจครับสีขาวเลยกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งสีขาวครับหาช่องทางเอาม้าขึ้นไปตีลุกครับสีแดงขยับโคนมาป้องกันสีขาวครับจึงทิ่มเบี้ยซ้ำเข้าไปอีกตัวนึงครับผมสีแดงเลยมีช่องทางเอาม้าขึ้นนะครับผมขุนสีขาวนะครับอยู่ในตาที่พร้อมที่จะโดนลุกนะครับผมสีแดงไม่รอช้าครับเอาม้ามาตีลุกหลังจากนั้นขุนขาวหลบสีแดงแลกม้าในตานี้ครับผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับดันโคนขึ้นไปเพื่อป้องกันไม่ให้เบี้ยแดงหงายสีแดงครับจึงเอาโคนเข้ามาเตรียมจะช่วยแต่สีขาวครับรีบเอาหมากตัวอื่นมาช่วยเพิ่มสีแดงครับเปลี่ยนแผนขยับเรือนะครับหวังว่าจะดันโคนกินเบี้ยฟรีสีขาวครับแก้โดยการขยับโคนขึ้นไปผูกครับสีแดงเลยทำเบี้ยคู่ขนานหน้าขุนและแต้มนี้ครับผมถือว่าเป็นแต้มที่น่าศึกษานะครับผมที่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับเลือกที่จะเอาโคนกินเบี้ยซึ่งมีแต้มกินฉีกนะครับผมจะทำให้สีขาวโดนลุกสีขาวครับจึงเริ่มเอาเรือกินก่อนเลยครับผมสีแดงเอาเรือกินตอบโคนสีขาวครับกินฉีกหลังจากนั้นสีแดงเอาเรือกินลุกสีขาวครับเดินเรือไปจับกินเบี้ยคว่ำส
สีแดงครับผมจึงเอาเรือมาจะกินคนส่วนสีขาวเลยจะไปจับกินม้าครับหลังจากนั้นครับสีแดงเดินม้าออกจากจุดป้องกันครับผมทำให้สีขาวเดินเรือไปจับกินโคลนและสีแดงครับเดินม้ามาตานี้นะครับผมคิดว่าน่าต้องการเอาเรือลุกกินเม็ดนะครับแต่ลืมไปว่าตัวเองอยู่ในตาลุกจนจึงจบดังภาพที่เห็นครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ